คิดว่าจะได้กินอยู่นะปีนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้วออกดอกเต็มต้นเลยส่วนตัวนี้เป็นกระเทียมป่านะเก็บไปกินแล้วไม่ต้องไปหาในป่าแล้วมาปลูกข้างบ้านก็ได้กินเหมือนกันส่วนต้นนี้ก็ปลูกเมื่อปีที่แล้วตัวนี้ลูกแดงนะจำชื่อไม่ได้น่าจะได้กินอยู่ดอกไม้ข้างบ้านเนี่ยเริ่มออกแล้วแต่ต้นนี้ดอกมันอยู่ไม่ทนน่ะไปไวมากเลยไม่ค่อยเข้าใจคนลุงบอกว่าคนละพันกันกับอีกตัวหนึ่งมันจะดอกอยู่นานแต่ตัวเนี้ยเนี่ยพอออกดอกอาทิตย์เดียวก็ไปละกำลังขึ้นปีนี้ตัวนี้ก็ขึ้นมาปลูกปีที่แล้วเขาบอกว่าแกงส้มได้แต่ใบมันกินไม่ได้กินได้แต่ก้านมันเขาว่าอย่างนั้นนะยังไม่เคยกินรสชาติมันจะออกเปรี้ยวเพิ่งเริ่มมาแล้วดอกไม้ข้างถนนบานอันนี้ก็ข้างบ้านนั่นแหละผึ้งก็จะเริ่มตอมสะระแหน่ป้าไม่ขึ้นเลยปีนี้หรือว่ามันยังไม่มาเนี่ยผึ้งเห็นขึ้นมายอดสองยอดเนี่ยดอกสีสวยมันเป็นดอกไม้ป่าป้าไปขุดมันมาปลูกข้างบ้านประหยัดตังค์สตรอเบอรี่เราก็มีนะแต่เพิ่งจะแตกหน่อเพิ่งขึ้นตัวนี้จะเป็น Forget Me Not เพิ่งออกดอกตัวนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งน่าจะได้เห็นดอกเยอะอยู่ปีที่แล้วเนี่ยต้นนี้ดอกจะหอมมากแต่จำชื่อไม่ได้ต้นนี้ลมแรงเดี๋ยวคอหักหมดต้องเอาไม้ผูกไว้ไม่รู้ว่าปีนี้จะออกดอกให้หรือเปล่าปลูกมา3ปีแล้วปลูกผักด้วยนะผักสลัดพอดีน้องคนไทยข้างบ้านเขาเพาะเยอะเข้ามาให้ปลูกเนี่ยน่าจะได้กินอยู่ต้นนี้ซื้อครั้งเดียวนะปลูกตั้งแต่หิมะหมดกินจนหิมะมาทุกปีเลยParsley